รุปความสัมพันธ์รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10แต่ละพระองค์เป็นอะไรกันทำไมถึงได้ขึ้นเป็นรัชกาลถัดไปสวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะหลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยนะคะวิวทำเรื่องการผลัดราชบัลลังก์ในสมัยอยุธยาไปใช่ไหมคะหลายคนเข้าไปดูแล้วก็คอมเมนต์ขอมาค่ะว่าขอในสมัยที่เป็นปัจจุบันขึ้นหน่อยได้ไหมในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยมีการผลัดเปลี่ยนราชบัลลังก์กันยังไงบ้างซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายน้อยกว่าในสมัยอยุธยาค่ะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีราชวงศ์ถึง5ราชวงศ์ด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีการแบบแย่งชิงเปลี่ยนราชวงศ์อะไรกันอย่างไรก็ตามค่ะในสมัยรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยมีราชวงศ์แค่ราชวงศ์เดียวก็คือราชวงศ์จักรีนะคะเอาจริงๆส่วนใหญ่ที่เข้าใจผิดจะเข้าใจผิดว่ารัชกาลที่2ก็ต้องเป็นลูกรัชกาลที่1รัชกาลที่3ก็ต้องเป็นลูกรัชกาลที่2แล้วก็ผลัดแบบนี้กันมาเรื่อยๆนะคะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10เนี่ยไม่ใช่ทุกรัชกาลที่เป็นลูกของรัชกาลก่อนหน้าซึ่งประเด็นนี้บางคนก็รู้อยู่แล้วนะคะแต่คำถามคือถ้าเป็นลูกเนี่ยในบรรดาลูกมากมายทำไมถึงเป็นลูกคนนี้ที่ได้ขึ้นสืบราชบัลลังก์ต่อหรือถ้าไม่ใช่ลูกแล้วคนคนนั้นเป็นใครทำไมถึงได้ขึ้นมาสืบราชบัลลังก์ต่อนะคะวันนี้วิวก็เลยคิดว่าหยิบประเด็นนี้มาคุยกันดีกว่าค่ะและขอออกตัวตรงนี้ก่อนนะคะก่อนจะไปเข้าเรื่องว่าเนื่องจากคลิปวิดีโอเนี่ยจะเป็นคลิปที่พยายามอธิบายทุกคนเข้าใจดังนั้นถ้าใช้ราชาศัพท์เอาแบบถูกต้องทุกจุดเนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะมึนกับราชาศัพท์มากกว่ามึนกับเนื้อหานะคะคลิปวิดีโอนี้วิวก็เลยขออนุญาตใช้ภาษาสามัญผสมกับราชาศัพท์บ้างเอาเป็นว่าแบบไหนเข้าใจง่ายกว่าจะพยายามใช้แบบนั้นนะคะรวมไปถึงพระนามอย่างเป็นทางการต่างๆที่ค่อนข้างจะยาวเนี่ยบางครั้งวิวก็อาจจะขออนุญาตไม่ได้เอ่ยพระนามเต็มนะคะขออนุญาตเอ่ยเป็นพระนามที่ทุกคนคุ้นเคยหรือว่าฟังแล้วจะเข้าใจได้ง่ายที่สุดนั่นเองค่ะเอาละถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะเราในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะงงนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงต้องทำคลิปเรื่องการสืบสันตติวงศ์ของราชวงศ์จักรีด้วยในเมื่อมันมีตำแหน่งชัดเจนอยู่แล้วที่บอกว่าคนนี้คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็คือคนที่เป็นตำแหน่งคราวปรินซ์หรือว่าตำแหน่งรัชทายาทเป็นคนที่ในยุคสมัยถัดไปก็จะได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะคะก็ไม่น่าจะเข้าใจอะไรยากส่วนใหญ่ตำแหน่งพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยก็เป็นตำแหน่งของลูกชายคนโตอยู่แล้วอย่างไรก็ตามค่ะวิวต้องบอกทุกคนว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปเพราะอย่างแรกเลยต่อให้มีตำแหน่งของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยเราก็สามารถคุยกันได้ว่าแล้วทำไมพระองค์นี้ถึงได้เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะแล้วยังไม่พอนะทุกคนรู้ไหมว่าตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยจริงๆเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างใหม่มากๆและในประเทศไทยเราเพิ่งจะมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมาแค่3พระองค์ด้วยกันค่ะการสืบสันตติวงศ์ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยไม่ได้เข้าใจง่ายขนาดนั้นค่ะเพราะว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ลูกชายคนโตเนี่ยคือคนที่มีตำแหน่งสูงที่สุดนะคะรวมไปถึงบางครั้งเนี่ยก็ตัดสินใจยากค่ะว่าแล้วคนไหนคือลูกชายคนโตเพราะว่าพระมหากษัตริย์ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีพระสนมมีพระชายามีพระอัครมเหสีจำนวนมากนะคะถ้านับกันในบรรดาลูกเนี่ยแล้วลูกคนไหนยศสูงที่สุดค่ะดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเรื่องที่เราจะคุยกันก็จะเน้นไปที่เรื่องนี้ค่ะว่าทำไมพระมหากษัตริย์องค์นั้นๆถึงได้รับเลือกให้มาเป็นพระมหากษัตริย์องค์ถัดไปได้สืบสันตติวงศ์ต่อจากพระมหากษัตริย์องค์ก่อนนะคะเริ่มจากในสมัยรัชกาลที่1นะคะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นมาครองราชย์ด้วยวิธีการปราบดาภิเษกหรือว่าแต่งตั้งตัวเองนั่นเองค่ะดังนั้นเราจะข้ามไปอย่างรวดเร็วนะคะข้ามไปที่รัชกาลที่2ค่ะต้องบอกว่าในสมัยของรัชกาลที่1เนี่ยนะคะไม่ได้มีการตั้งรัชทายาทอย่างเป็นทางการค่ะแต่ว่ายึดธรรมเนียมสมัยกรุงศรีอยุธยามานะคะก็คือธรรมเนียมการตั้งวังหน้าเป็นคนที่ใหญ่รองลงมาจากพระมหากษัตริย์ค่ะโดยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะตำแหน่งวังหน้าเนี่ยเราจะเรียกว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลนั่นเองค่ะและคนที่เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลคนแรกของไทยนะไม่ใช่ลูกค่ะแต่ว่าเป็นน้องชายนะคะก็คือเจ้าพระยาสุรศรีค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเจ้าพระยาสุรศรีเนี่ยสวรรคตก่อนรัชกาลที่1นะคะดังนั้นก็เลยต้องมีการแต่งตั้งกรมพระราชวังบวรพระองค์ใหม่นะคะซึ่งคนที่ได้รับเลือกให้เป็นกรมพระราชวังบวรพระองค์ถัดไปนะคะก็คือเจ้าฟ้าฉิมเนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นรัชกาลที่2ต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามนะคะจะบอกว่าการที่เจ้าฟ้าฉิมได้รับเลือกขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการแบบจิ้มเลือกพอสมควรค่ะเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยนะคะพระองค์ไม่ได้แต่งตั้งตำแหน่งพระอัครมเหสีหรือว่าคนที่เป็นพระราชินีเนี่ยอย่างเป็นทางการนะคะเนื่องจากพระองค์เนี่ยเคยเป็นขุนนางมาก่อนใช่ไหมในสมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยกรุงธนบุรีตอนนั้นเนี่ยก็ต้องมีเมียมาแล้วแหละแล้วก็มีเมียเอกด้วยชื่อว่าคุณนาคนะคะเป็นลูกสาวคาพอดีที่แบบหลงรักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะแต่รัชกาลที่1ในสมัยที่เป็นขุนนางเนี่ยก็ไม่ได้มีเมียคนเดียวนะคะและแน่นอนว่าตอนที่ขึ้นมาเป็นรัชกาลที่1แล้วก็ต้องมีสนมมีบาทจาริกาอะไรต่างๆค่ะทีเนี้ยคุณนาคเดิมก็เป็นเมียเอกแล้วค่ะมีลูก9คนนะคะซึ่งเจ้าฟ้าฉิมเนี่ยเป็นคนที่4นะคะแต่ว่าด้วยคนแรกๆเนี่ยสิ้นไปก่อนบ้างเป็นผู้หญิงบ้างดังนั้นเจ้าฟ้าฉิมถือว่าเป็นลูกชายคนใหญ่ของเมียเอกแหละแต่คุณนาคกับรัชกาลที่1เนี่ยแยกกันอยู่นะคะก็เลยไม่ได้รับการ
การแต่งตั้งเป็นพระมเหสีค่ะเขาสันนิษฐานกันว่าสาเหตุก็เพราะว่าคุณนาคเนี่ยน่าจะขี้หึงนะคะดังนั้นต้องบอกว่าถึงรัชกาลที่2เนี่ยจะเป็นลูกของเมียเอกในสมัยที่เป็นขุนนางแต่ว่าในราชบัลลังก์เนี่ยไม่ได้มียศออฟฟิเชียลนะคะว่าเป็นลูกของพระอัครมเหสีเนื่องจากรัชกาลที่1ไม่ได้ตั้งนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพอได้ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะชัวร์แล้วค่ะว่านี่คือคนที่จะขึ้นเป็นรัชกาลที่2ต่อไปนะคะและพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์จริงๆค่ะเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่2นะคะปรากฏว่าในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยก็ถือธรรมเนียมต่อจากสมัยรัชกาลที่1ค่ะคือไม่ได้มีการตั้งพระอัครมเหสีนะคะแล้วก็มีการตั้งวังหน้าเหมือนกันค่ะซึ่งวังหน้าของรัชกาลที่2เนี่ยก็เป็นน้องชายเหมือนกันนะคะก็คือเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์นั่นเองค่ะแต่เจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์เนี่ยก็สวรรคตไปก่อนรัชกาลที่2เช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามนะคะปรากฏว่ารัชกาลที่2เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งวังหน้าขึ้นมาอีกในรัชสมัยของพระองค์ค่ะดังนั้นตอนที่พระองค์สวรรคตไปเนี่ยก็ต้องให้ขุนนางเนี่ยมาประชุมกันนะคะแล้วก็เลือกว่าแล้วในบรรดาลูกๆของพระองค์เนี่ยคนไหนจะได้ขึ้นมาเป็นรัชกาลที่3ของไทยนะคะเพราะอย่างที่บอกไม่ได้ตั้งพระอัครมเหสีใช่ไหมดังนั้นถ้าดูในตำแหน่งระดับรองลงมาเนี่ยพระองค์มีมเหสีเทวีอยู่ทั้งหมด3พระองค์ด้วยกันค่ะนั่นก็คือ1เจ้าฟ้าบุญรอดนะคะ2เจ้าจอมันดาเรียมและ3เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีค่ะฟังชื่อฟังยศไปเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า3พระองค์นี้ยศไม่เท่ากันนะคะมีเจ้าฟ้า2พระองค์แล้วก็มีเจ้าจอมันดาอีกพระองค์นึงค่ะซึ่งเจ้าจอมันดาเนี่ยคือยศต่ำกว่าเจ้าฟ้าเนาะประเด็นก็คือในบรรดาพระโอรสทั้งหลายของพระมเหสี3พระองค์เนี้ยมีที่โดดเด่นสุดๆอยู่2พระองค์ด้วยกันค่ะองค์แรกก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎนะคะซึ่งเป็นลูกคนโตของเจ้าฟ้าบุญรอดค่ะก็คือยศใหญ่แล้วก็เป็นลูกคนโตด้วยนะยังไม่พอนะตามบันทึกเขาบอกว่าเป็นคนมีปัญญาดีเป็นคนฉลาดแล้วก็กำลังบวชเรียนอยู่นะคะแต่ว่าพระองค์เนี่ยเพิ่งจะอายุแบบ20เท่านั้นเองยังไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานอะไรค่ะส่วนอีกองค์นึงนะคะก็คือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ค่ะซึ่งเป็นลูกของเจ้าจอมันดาเรียมนะคะฟังตำแหน่งก็แตกต่างกันแล้วนะถึงยศของแม่เนี่ยจะต่ำกว่าแต่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยไม่ได้เป็นแบบเจ้าฟ้าธรรมดากรมหมื่นเจษฎาบดินทร์คือทรงกรมแล้วนะคะทรงกรมแล้วแปลว่าทำงานแล้วตอนที่รัชกาลที่2สวรรคตเนี่ยกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์คืออายุ37ปีแล้วนะคะที่ผ่านมาทำงานใกล้ชิดกับร2มาตลอดทั้งแบบบริหารกรมท่าว่าราชการเรื่องการคลังมีผลงานเด่นเลยคือด้านส่งเรือสำเภาไปค้าขายได้กำไรมาตามที่ต่างๆมากมายนี่ยังไม่นับเรื่องแบบคุมการก่อสร้างตามที่ต่างๆอีกนะคะดังนั้นตอนที่ขุนนางประชุมกันเนี่ยก็ลำบากใจแล้วเพราะว่าระหว่างคนแรกที่แม่ยศสูงกว่าปกติยศลูกเขาจะนับตามยศแม่นะถ้าแม่ยิ่งยศสูงลูกยิ่งยศสูงตามนะคะเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยแม่ยศสูงกว่าแต่ว่าไม่มีประสบการณ์ทำงานเลยในขณะที่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยยศตามกำเนิดเนี่ยต่ำกว่าแต่ว่าผลงานคือแน่นมากนะคะดังนั้นนะคะขุนนางก็ประชุมกันไปตัดสินใจกันไปก็เลือกได้มาเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นเป็นรัชกาลที่3ของไทยหรือว่าพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะซึ่งในสมัยของพระองค์นะคะพระองค์ก็มีการตั้งวังหน้าหรือกรมพระราชวังบวรเหมือนกันค่ะเราก็เลือกให้สมเด็จอาของพระองค์นะคะหรือว่าน้องชายของรัชกาลที่2เนี่ยก็คือพระองค์เจ้าอรุโนไทยเนี่ยเป็นวังหน้านะคะซึ่งเหตุผลที่เลือกให้อาของตัวเองเป็นกรมพระราชวังบวรเนี่ยก็เพราะว่า1เลยลูกชายคนโตของรัชกาลที่3เนี่ยเพิ่งจะอายุ12เท่านั้นเองแล้วก็ประสูตินอกเสวตฉัตรด้วยนะคะ2เลยอาของพระองค์เนี่ยทำงานด้านการทหารอยู่แล้วดังนั้นมีกำลังมีอำนาจในตัวแล้วก็ยังเป็นคนหนุนให้ได้ขึ้นครองราชย์ด้วยก็เลยต้องตั้งอาเนี่ยเป็นวังหน้านะและ3เลยถามว่าแล้วทำไมไม่ตั้งเจ้าฟ้ามงกุฎที่เป็นแคนดิเดตเบอร์รองลงมาเนี่ยเป็นกรมพระราชวังบวรก็เพราะว่าตอนนั้นเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยยังบวชอยู่นะคะและด้วยการเมืองใดๆในฐานะคนที่แบบมีโอกาสจะได้ตำแหน่งนี้ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่พระองค์ไม่ได้อยากให้มายุ่งในวังอะไรขนาดนั้นก็บวชอยู่ก็ดีแล้วนะคะดังนั้นผลที่ออกก็เลยกลายมาเป็นว่าตั้งอาค่ะซึ่งพอเป็นกรมพระราชวังบวรแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพนะคะอย่างไรก็ตามนะคะยังไม่ทันที่รัชกาลที่3จะสวรรคตกรมพระราชวังบวรก็มาสวรรคตไปก่อนอีกรอบค่ะรัชกาลที่3ก็ไม่ได้ตั้งใครขึ้นมาเป็นกรมพระราชวังบวรอีกจนสิ้นราชการเลยค่ะทำให้ตอนรัชกาลที่3ประชวรใกล้สวรรคตเนี่ยนะคะขุนนางก็ต้องมาประชุมกันอีกค่ะว่าทำยังไงดีเพราะว่านอกจากจะไม่ตั้งกรมพระราชวังบวรใหม่แล้วรัชกาลที่3ก็ไม่ได้ตั้งพระอัครมเหสีเหมือนกันในบรรดาพระโอรสธิดาทั้งหลายที่มีเนี่ยก็เลยไม่ได้มีใครเป็นแคนดิเดตที่แบบชัดๆขึ้นมานะคะในที่สุดค่ะเลือกไปเลือกมาก็ไปได้แคนดิเดตของยุคก่อนหน้านั้นนะคะก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎค่ะซึ่งเจ้าฟ้ามงกุฎคือน้องต่างแม่ของรัชกาลที่3จำได้ใช่ไหมคะเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยคือคนที่เกือบจะได้ขึ้นมาเป็นรัชกาลที่3แล้วแต่ว่าไม่ได้มีประสบการณ์เท่ากับรัชกาลที่3ก็เลยบวชไปยาวๆเลยใช่ไหมคะทีนี้พอไปเชิญเจ้าฟ้ามงกุฎให้ขึ้นมาครองราชย์เป็นรัชกาลที่4เนี่ยปรากฏว่าเจ้าฟ้ามงกุฎกังวลค่ะว่า1เลยคือบวชมานานมากเลยนานมากๆเลยกับ2เนื่องจากเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ดาราศาสตร์เนี่ยก็ดูแล้วว่ามีคนหนึ่งที่ดวงเนี่ยเหมาะกับการจะเป็นก
กษัตริย์มากกว่าตัวเองนะคะก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรรค์ค่ะก็คือเป็นน้องชายแม่เดียวกับเจ้าฟ้ามงกุฎอีกทีนึงนะคะดังนั้นสุดท้ายหลังจากพูดคุยกับขุนนางอะไรต่างๆแล้วก็ออกมาได้เป็นข้อสรุปว่าเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยจะขึ้นเป็นรัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะแต่จะให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรรค์เนี่ยขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์คู่ด้วยค่ะคือรัชกาลที่4ของไทยเนี่ยมี2พระองค์นะคะซึ่งพระมหากษัตริย์พระองค์ที่2ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยก็จะมีพระนามว่าสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะใครเคยผ่านสะพานพระปิ่นเกล้าแล้วงงว่าอันนี้รัชกาลที่เท่าไหร่ทำไมไม่อยู่ใน 1-10 รัชกาลก็นี่แหละค่ะรัชกาลที่4จริงๆแล้วมี2พระองค์พร้อมกันนะคะซึ่งถ้าถามว่าแล้วสรุปไทยยุคนั้นมีพระมหากษัตริย์2พระองค์พร้อมกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเอาแบบเป็นทางการก็มีพระองค์เดียวค่ะก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะส่วนถ้าในทางปฏิบัติเนี่ยก็มี2พระองค์ค่ะตอนนี้ไทยเราก็ได้รัชกาลที่4มาเรียบร้อยแล้วนะคะย้ำอีกครั้งรัชกาลที่4เป็นน้องของรัชกาลที่3ไม่ใช่ลูกค่ะในขณะที่ลูกๆของรัชกาลที่3ที่มีมากมายเนี่ยก็กลายไปเป็นต้นราชสกุลต่างๆค่ะส่วนในยุคของรัชกาลที่4เปลี่ยนต่อไปรัชกาลที่5เนี่ยนะคะต้องบอกว่าหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยทรงงานคู่กับสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่สักระยะเวลานึงเนี่ยปรากฏว่าพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งยศอย่างเป็นทางการคือกรมพระราชวังบวรหรือว่าวังหน้าเนี่ยนะก็มาป่วยแล้วก็สวรรคตไปก่อนรัชกาลที่4อีกนะคะดังนั้นสุดท้ายสายที่จะสืบสันตติวงศ์ต่อเนี่ยก็เป็นสายของรัชกาลที่4แล้วค่ะทีเนี้ยในสมัยรัชกาลที่4จะแตกต่างจากสมัยรัชกาลที่1 ถึง 3นะคะเพราะว่าตั้งแต่1 ถึง 3เนี่ยจะเห็นว่าไม่มีการตั้งพระอัครมเหสีหรือว่าไม่มีการตั้งพระราชินีขึ้นมานั่นเองค่ะในขณะที่สมัยรัชกาลที่4เนี่ยนะคะมีการตั้งตำแหน่งนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือสมเด็จพระนางเธอสมนัสวัฒนาวดีพระนางนาถบรมอัครราชเทวีถือว่าเป็นพระราชินีองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะแต่ว่าหลังจากเป็นพระราชินีอยู่ได้ระยะเวลานึงนะคะพระองค์ก็ประสูติพระโอรสออกมาค่ะและปรากฏว่าพระโอรสเนี่ยก็สิ้นนะคะหลังจากนั้นไม่นานพระองค์ก็สิ้นตามพระโอรสไปค่ะทำให้ตำแหน่งราชินีเนี่ยว่างอยู่ประมาณ1 ปีนะคะจนกระทั่งหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงมีพระโอรสนะคะกับหม่อมเจ้ารำเพยค่ะก็เลยสถาปนาให้หม่อมเจ้ารำเพยเนี่ยขึ้นเป็นพระนางเธอพระองค์เจ้ารำเพยพระมาราภิรมย์นั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวต่อมาจะกลายเป็นสมเด็จพระเทพสิรินทราบรมราชินีนะคะทีนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนางรำเพยเนี่ยมีพระโอรสด้วยกันทั้งหมด4พระองค์ด้วยกันค่ะแต่ว่าพระองค์เนี่ยยังไม่ทันได้เลือกนะคะว่าจะให้พระโอรสองค์ไหนเนี่ยเป็นรัชทายาทต่อพระองค์ก็มาเป็นไข้ป่าหลังจากเสด็จไปดูสุริยุปราคาที่ว่ากอนะคะและพระองค์เนี่ยน่าจะรู้ตัวค่ะว่ารอบนี้ป่วยหนักมากไม่น่าจะรอดพระองค์ก็เลยเรียกขุนนางเข้ามาปรึกษาแล้วก็บอกว่าให้ส่งต่อราชบัลลังก์ให้กับคนที่เหมาะสมแต่ยังไม่ได้ระบุว่าใครนะคะพระองค์ก็สวรรคตไปก่อนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะที่ประชุมก็มีมติเอกฉันท์ค่ะว่าก็เลือกพระโอรสองค์ใหญ่หรือว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ของไทยค่ะซึ่งต้องบอกว่าช่วงที่รัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์เนี่ยมีดราม่าแบบเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นพระองค์เนี่ยอายุแค่15 ปีเท่านั้นนะคะดังนั้นต้องมีผู้สำเร็จราชการแล้วก็ต้องมีการเลือกวังหน้าใช่ไหมตอนแรกคนก็แบบจะเอาคนนั่นคนนี้ใครจะเป็นวังหน้าซึ่งความดราม่ามันอยู่ที่ว่าปกติตำแหน่งวังหน้าเนี่ยไม่ใช่ขุนนางเลือกปกติตำแหน่งวังหน้าต้องเป็นพระมหากษัตริย์เป็นคนเลือกแต่ว่าตอนนั้นพระมหากษัตริย์อายุแค่15ดังนั้นขุนนางก็ประชุมกันแล้วก็เลือกแบบเอานี่แหละพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศนะเป็นวังหน้าคนใหม่ของไทยแต่มันก็มีขุนนางบางคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะสุดท้ายมีขุนนางคนนึงเนี่ยเป็นคนสำคัญเลยจำไว้ดีๆสมเด็จเจ้าพระยานะคะประมาณว่าทุบโต๊ะเลยว่าไม่อยากให้คนนี้เป็นเพราะอะไรอยากเป็นกันเองเหรอถึงไม่ให้เลือกเนี่ยสุดท้ายพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศเนี่ยก็เลยขึ้นเป็นวังหน้าในสมัยรัชกาลที่5ค่ะส่วนสมเด็จเจ้าพระยาก็ต้องเป็นผู้สำเร็จราชการไปค่ะจนกระทั่งรัชกาลที่5เนี่ยอายุครบ20ถึงจะเริ่มปกครองด้วยพระองค์เองนะคะต่อไปนะคะในสมัยรัชกาลที่5ข้ามไปรัชกาลที่6เนี่ยต้องบอกว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานค่ะเพราะว่ารัชกาลที่5ครองราชย์นานมากนะคะดังนั้นมันจะมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้ค่ะเริ่มจากตำแหน่งวังหน้าหรือว่ากรมพระราชวังบวรนะคะพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากับทางวังหลวงทำให้ในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเกิดวิกฤตวังหน้าขึ้นนะคะวังหน้ากับวังหลวงทะเลาะกันค่ะสุดท้ายนะคะพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศออกจากตำแหน่งวังหน้าไปค่ะแล้วก็ไม่มีการแต่งตั้งวังหน้าขึ้นมาแทนอีกเลยตลอดพระชนชีพของรัชกาลที่5นะคะและอาจจะด้วยเหตุผลนี้หรือเหตุผลที่ในยุคก่อนๆตำแหน่งวังหน้าได้ทำให้เกิดความสับสนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เลยประกาศยกเลิกตำแหน่งวังหน้าค่ะทำให้ประเทศไทยไม่มีตำแหน่งวังหน้าหรือว่ากรมพระราชวังบวรอีกต่อมาเลยนะคะและก็นำมาสู่การตั้งตำแหน่งใหม่ขึ้นมาแทนค่ะคือตำแหน่งมกุฎราชกุมารของไทยนะคะซึ่งเนื่องจากรัชกาลที่5เนี่ยถ้าพูดภาษาสามัญคือบอกว่ามีภรรยาหลายคนก็เลยต้องมาดูค่ะว่าในบรรดา
ภรรยาทั้งหลายที่มีลูกหรือไม่มีลูกเนี่ยใครยศใหญ่กว่ากันเล็กกว่ากันเพื่อที่จะบอกว่าในบรรดาลูกๆทั้งหลายเนี่ยใครใหญ่ที่สุดหรือว่าใครเหมาะสมที่สุดที่จะขึ้นเป็นตำแหน่งรัชทายาทนะคะทีนี้ในบรรดาตำแหน่งพระภรรยาแล้วก็เจ้าจอมทั้งหลายเนี่ยนะคะมีพระภรรยาเจ้าหรือว่าภรรยาที่มีเชื้อสายของเจ้าเนี่ยอยู่ทั้งหมด9พระองค์ด้วยกันค่ะและในบรรดา9พระองค์เนี่ยนะคะถ้าดูจากลำดับยศแล้วก็ความพร้อมในการรับราชการเนี่ยก็จะมีที่นับว่าเป็นพระมเหสีเนี่ยอยู่ทั้งหมด4พระองค์ด้วยกันค่ะซึ่ง3พระองค์แรกนี่ก็เป็นพี่น้องกันด้วยนะคะรัชกาลที่5ก็เลยเรียกตามอายุว่าแม่ใหญ่แม่กลางแล้วก็แม่เล็กค่ะตอนแรกสุดนะคะคนที่ดูจะมีอำนาจมากที่สุดก็คือแม่ใหญ่หรือว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีเนี่ยก็คือสมเด็จพระนางเรือล่มองค์ที่สิ้นไปเพราะว่าเรือล่มนั่นแหละค่ะแล้วหลังจากที่เรือล่มเนี่ยก็ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระบรมราชเทวีถือว่าเป็นพระอัครมเหสีหรือว่าพระราชินีองค์แรกของรัชกาลที่5นะคะแต่ว่าก็เป็นการสถาปนาย้อนหลังนะคะหลังจากที่พระองค์สิ้นไปแล้วค่ะดังนั้นพระภรรยาเจ้าหลักๆที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็เลยเหลืออยู่3พระองค์ด้วยกันนะคะตามชื่อที่ขึ้นให้เห็นเลยตอนแรกเนี่ยนะคะคนที่ขึ้นมาเป็นตำแหน่งใหญ่ที่สุดก็คือแม่กลางหรือว่าสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีค่ะที่ได้รับการสถาปนาขึ้นมาพร้อมๆกับพระนางเรือล่มนะคะเพราะว่าพระองค์เนี่ยมีลูกชายคนโตให้กับร.5นะคะและลูกชายคนโตคนนี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตค่ะซึ่งถือว่าเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารองค์แรกของไทยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยพระภรรยาเจ้าอีก2พระองค์เนี่ยก็มีลูกชายเกิดตามมาเหมือนกันแล้วก็เกิดไล่ๆกันเลยนะคะองค์นึงเกิดกลางปีองค์นึงเกิดท้ายปีค่ะองค์แรกที่เกิดก่อนนะคะคือลูกของแม่เล็กเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนั่นเองค่ะและองค์สุดท้ายนะคะก็คือเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ค่ะที่เกิดกับพระนางเจ้าสุขุมมารมรสีพระราชเทวีนะคะแต่ต่อมานี่นะคะเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตเนี่ยสวรรคตไปค่ะซึ่งถ้าตามกฎที่ควรเป็นแล้วเนี่ยนะคะถ้านับว่าแม่ใครใหญ่ที่สุดเนี่ยคนที่ควรจะได้ขึ้นมาเป็นมกุฎราชกุมารองค์ถัดไปของไทยเนี่ยก็ควรจะเป็นน้องชายของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตที่อยู่ในแม่เดียวกันนะคะก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าสมุติวงศ์วโรไทยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะรัชกาลที่5เนี่ยไม่ได้จัดลำดับแบบนั้นค่ะบอกว่าไม่ได้นับว่าใครเป็นลูกแม่ใครนะแต่ว่าขอให้ลูกแม่กลางกับลูกแม่เล็กเนี่ยนับเป็นเหมือนลูกแม่เดียวกันนะคะแล้วก็เรียงตามอายุแทนดังนั้นคนที่ได้ขึ้นมาเป็นมกุฎราชกุมารองค์ถัดไปนะคะก็คือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธที่มีอายุน้อยรองลงมาค่ะและเมื่อรัชกาลที่5สวรรคตนะคะเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธก็ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นั่นเองค่ะต่อมานะคะในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือนี่คือยุคสมัยที่มีการออกกฎเกี่ยวกับการสืบสันตติวงศ์นะคะนั่นก็คือกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พุทธศักราช 2467 นะคะซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นการนิยามตำแหน่งต่างๆเช่นตำแหน่งรัชทายาทของไทยค่ะส่วนข้อถัดไปนะคะคือกำหนดขั้นตอนวิธีการพิจารณาคนที่มีสิทธิ์จะขึ้นเป็นรัชทายาทคนถัดไปหรือขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ถัดไปจากสิทธิ์มากไปยังสิทธิ์น้อยนะคะว่าจะต้องเรียนยังไงค่ะซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด13อันดับด้วยกันนะคะและข้อสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตั้งตำแหน่งผู้สำเร็จราชการนั่นเองค่ะแทบจะตลอดสมัยของรัชกาลที่6นะคะพระองค์ไม่มีพระโอรสแล้วก็ไม่มีพระธิดาค่ะจนกระทั่งมาช่วงเวลาใกล้สวรรคตมากๆนะคะเจ้าจอมสุวัฒนาก็ท้องขึ้นมาค่ะหลังจากคลอดออกมาได้แค่1วันเท่านั้นรัชกาลที่6ก็สวรรคตไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะการสืบสันตติวงศ์ระหว่างรัชกาลที่6ต่อไปที่รัชกาลที่7เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เป็นกฎมนเทียนบาน 100% ค่ะจะใช้เป็นพระราชพินัยกรรมนะคะที่รัชกาลที่6เขียนเอาไว้ก็คือเขียนเอาไว้ว่าถ้าพระกุมารในพระครรภ์พระนางเจ้าสุวัฒนาประสูติออกมาเป็นพระราชธิดาก็ใคร่ให้ราชสมบัติตกอยู่แก่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอร่วมพระราชชนนีซึ่งมีเหลืออยู่เพียงพระองค์เดียวตามในแห่งกฎมนเทียนบานซึ่งในตอนที่รัชกาลที่6สวรรคตไปแล้วคนไปเชิญเจ้าฟ้าประชาธิปกมาเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ถัดไปเนี่ยจริงๆแล้วเจ้าฟ้าประชาธิปกปฏิเสธนะคะเพราะบอกว่าอายุยังน้อยอยู่แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ทำงานราชการนะคะจริงๆอยากจะให้พระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ซึ่งเป็นลูกของรัชกาลที่5แต่ว่าต่างแม่กันเนี่ยนะคะมาเป็นรัชกาลที่7แทนค่ะเพราะว่าพระองค์นี้ก็เก่งแล้วก็โดดเด่นมาตลอดนะคะแต่เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เนี่ยบอกว่าให้เจ้าฟ้าประชาธิปกเนี่ยเป็นไปเถอะตามพระราชพินัยกรรมนะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวคอยช่วยเหลือคอยช่วยดูแลเองค่ะสุดท้ายนะคะเจ้าฟ้าประชาธิปกก็เลยขึ้นปกครองเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ค่ะถัดไปนะคะในยุคการสืบสันตติวงศ์จากรัชกาลที่7มาที่รัชกาลที่8เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการใช้กฎมนเทียนบานว่าด้วยเรื่องการสืบสันตติวงศ์นี่แบบเต็มที่จริงๆค่ะเพราะว่ารัชกาลที่7เนี่ยนะคะไม่มีพระโอรสไม่มีพระธิดามีแต่พระโอรสบุญธรรมแต่ว่าก็ไม่ได้แต่งตั้งเป็นรัชทายาทนะคะดังนั้นเมื่อรัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสละราชบัลลังก์เนี่ยนะคะก็เลยทำให้ต้องหยิบเอากฎมนเทียนบานขึ้นมาใช้ค่ะซึ่งข้อแรกที่เขาจะดูนะคะก็คือพระโอรสหรือว่าลูกค่ะเนื่องจากไม่มีก็ข้ามไปนะคะเป็นข้อที่2ก็คือน้องชายจากแม่เดียวกันค่ะก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินี
นาถหรือว่าแม่เล็กนะคะตั้งแต่สมัยร.5 นะจำได้ใช่ไหมทีนี้รัชกาลที่ 7เป็นลูกคนสุดท้องค่ะดังนั้นข้อนี้ก็ต้องข้ามไปเช่นเดียวกันนะคะถัดไปนะคะเขาก็ต้องมาดูหลานชายจากพี่น้องแม่เดียวกันค่ะซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด2พระองค์ด้วยกันนะคะคนแรกนะคะก็คือพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งเป็นพระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถค่ะซึ่งพระองค์เนี่ยก็ไม่สามารถเป็นได้เหมือนกันเพราะว่ามีแม่เป็นคนต่างชาติส่วนคนที่2นะคะก็คือพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์พระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตธาราดิลกค่ะซึ่งพระองค์เนี่ยมีแม่เป็นสามัญชนนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำการเสกสมรสค่ะดังนั้นก็ต้องข้ามไปเหมือนกันนะคะทำให้ต้องข้ามไปที่เลเวลถัดไปนะคะก็คือพี่ชายน้องชายต่างแม่ค่ะซึ่งไปดูจากลูกๆของพระภรรยาเจ้าทั้ง4แล้วเนี่ยนะคะก็เหลืออยู่แค่คนเดียวเท่านั้นค่ะนั่นก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์นะคะที่จริงๆแล้วก็เคยมีคนเสนอชื่อนะคะว่าอยากให้ขึ้นมาเป็นรัชกาลที่ 7แต่ว่าตอนนั้นพระองค์บอกว่าให้รัชกาลที่ 7ขึ้นแทนใช่ไหมแต่ว่าหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยพระองค์ลี้ภัยไปต่างประเทศนะคะดังนั้นคณะรัฐมนตรีตอนนั้นก็เลยผ่านไปค่ะไม่พิจารณาพระองค์นะคะก็เลยทำให้ต้องมาที่เลเวลถัดไปค่ะก็คือหลานชายจากพี่น้องคนละแม่กันนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะก็จะเหลือลูกชายของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์กับลูกชายของสมเด็จเจ้าฟ้ายุคนธิคำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศค่ะทีนี้ระหว่างลูกของเจ้าฟ้ามหิดลกับเจ้าฟ้ายุคนธิคำพรเนี่ยนะคะต้องเทียบไปที่ยศเลเวลแม่ของเจ้าฟ้าอีกทีนึงนะคะแม่ของเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชเนี่ยยศสูงกว่าค่ะเพราะว่าเป็นลูกของพระนางเจ้าสว่างวัฒนาเป็นเลเวลพระบรมราชเทวีนะคะในขณะที่เจ้าฟ้ายุคนธิคำพรเนี่ยนะคะแม่เป็นพระอัครชายาเธอก็คือพระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถค่ะดังนั้นคณะรัฐมนตรีดูความเหมาะสมแล้วนะคะก็เลยทูลเชิญลูกของเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลขึ้นเป็นรัชกาลที่ 8ค่ะพระองค์เนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของไทยนะคะที่ขึ้นครองราชย์ตามกฎมนเทียนบานที่เขียนขึ้นในปี 2467ค่ะตอนที่ขึ้นครองราชย์นะคะพระองค์อายุแค่9ขวบเท่านั้นค่ะแล้วก็ยังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศนะคะก็มีการไปกลับหลายครั้งจนกระทั่งในปี 2489เนี่ยมีอุบัติเหตุพระแสงปืนนะคะทำให้ต้องเปลี่ยนรัชกาลอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งคนที่ขึ้นมาต่อนะคะก็คือน้องชายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลได้แก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะการเปลี่ยนรัชสมัยจากรัชกาลที่ 9มารัชกาลที่ 10ก็เป็นตามธรรมเนียมในสมัยรัชกาลที่ 5ค่ะคือพระองค์เนี่ยมีพระโอรสแค่องค์เดียวนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งพระองค์ตั้งเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะซึ่งในรัชกาลปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชหรือว่ามีการตั้งตำแหน่งรัชทายาทแต่อย่างใดนะคะอย่างไรก็ตามค่ะอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดแล้วนะคะซึ่งวิวก็ได้ไล่ให้ทุกคนฟังตั้งแต่รัชกาลที่ 1มาจนกระทั่งถึงรัชกาลปัจจุบันแล้วว่ามีการสืบสันตติวงศ์ยังไงค่ะก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันในโอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะคลิปนี้ขออภัยล่วงหน้าจริงๆนะคะทุกคนอย่าทำตามวิวนะราชาศัพท์มั่วมากแล้วก็ใช้ภาษาสามัญเยอะมากแต่ว่าก็พยายามทำให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าจะเอาไปเรียนหรือว่าจะเอาไปใช้อย่างเป็นทางการเช็คราชาศัพท์ดีๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ